ามไหมล่ะ เนื้อราค่ะ เป็นไอศครีมน่ากินมาก อร่อยไหมครับ อร่อยมากครับ เป็นไงบ้างครับ อร่อย ฝากพี่ปั๊มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ด้วย ช่องก๊อตเปโล